ดีครับทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเราบอกอีเลียอยู่ต่อสู้ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในแบบคนเดียวนะผมมาเล่นเซิร์ฟ private เซิร์ฟแบบตอนอยู่ในเซิร์ฟอื่นเนี่ยก็คือผมโดนโจมตีบ่อยมากก็เลยวันนี้จะมาฝึกฝีมือเล่นขึ้นนะครับวันทุกคนเห็นอันนี้ไหมเนี่ยกดตรงนี้แล้วมันก็จะแบบนี่มันมีให้เราปรับเนี่ยผมปรับเป็นแบบโหมดความเร็วอะไรอย่างเนี้ยเนี่ยโหมดความเร็วนี่นะผมปรับนะเนี่ยเราสามารถปรับอันนี้ด้วยคำว่าเลือดเนี่ยก็คือแบบเนี่ยคำว่าเลือดผมใส่เข้าไปด้วยเสียงเลือดแบบมันแบบเลือดไหลอะไรจะได้3เลยเอามาตีมาเลยเหงาเหมือนกันเล่นคนเดียวมันก็พับลิกแต่ตอนนี้อยู่ในแบบนี้ไปก่อนนะเลยที่เซิร์ฟพับลิกนะครับทุกคนไปกัน let's go เอาละครับทุกคนวันนี้เราเข้ามาในเซิร์ฟพับลิกเรียบร้อยแล้วนะครับดูดิมีคนให้ผมโจมตีทำให้ผมโจมตี